จะไปไหนเนี่ย ไปตามหาอะไรนะ ตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างเดี๋ยวเขาบอกว่ามันออกอาละวาดชาวบ้านแถวๆเนี้ย ไหนเราหาดูสิ ตอนนี้เราติดไฟแดงกันอยู่ไงเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางกันนะ ไม่ต้องไปหาไกลแล้วนะ ไหน นั่นไง ไหน ข้างหลังตึกเลยเห็นไหม โอ้ เฮ้ยทุกคนมันตัวอะไรอะทุกคน มีใครรู้จักไหม มีใครรู้จักบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยนะทุกคนใครรู้จักอะไรอะตัวอะไรอะทุกคนเอาไงดีนี่ ไปยังไม่ได้